คืนนี้เพื่อความสนุกสนานรื่นรมมีความสุขของท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อจะได้ต้อนรับเทศกาลลอยกระทงที่กำลังจะมาถึงนะครับเรามีนางเอกสาวสวยเห็นเธอตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยทุกวันนี้ก็มีความน่ารักเหมือนเดิมนะครับน้องหมิวลลิตาปัญโยภาสเอาเรื่องราวมาฝากเราทั้งเรื่องของตัวเธอเอง และเรื่องของการพลิกบทบาทใหม่ในภาพยนตร์ที่ทำให้หลายๆ คนถึงกับช็อกไปเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับในบรรดานักแสดงหญิงที่เราชื่นชอบนะครับมีผลงานไม่ว่าจะผลงานชิ้นไหนแล้วก็มีคนคอยติดตามว่าเป็นอย่างไรบ้าง และส่วนมากมักจะสร้างความประทับใจมีความแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาหนึ่งในนั้นต้องมีเธอคนนี้ครับคุณหมิวลลิตาปัญโยภาสครับเข้าใจคนเรามันต้องมีความยุติธรรมผมออกมาตั้งแต่ต้นรายการให้มันได้เสียงอยู่ในระดับเดียวกันไม่ใช่อยู่ตรงนี้คนเดียวนะฮะคุณหมิวไม่เจอเราเคยเจอกันนานแล้วประมาณ5 ปี 4-5 ปีได้นะครับตั้งแต่ละครยามเมื่อลมพัดหวนคราวนู้นแล้วก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าตาพี่เปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนเลยค่ะเหมือน ไม่เป เดิ ลี่ยน ม ขอบคุณมากนะครับจริงใจใช่ไหมจริงจริงใจนะครับบอกจริงๆไม่ใช่จริงใจน้องหมิวนะครับเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงที่ใช้สร้างผลงานตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็ทำมาตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานทำการเรียนจบเรียบร้อยนะครับยังสนุกสนานกับแวดวงบันเทิงการแสดงยังค้นคว้ายังเพลิดเพลินหรือเริ่มเหนื่อยแล้วหรือยังไงบ้างครับยังสนุกอยู่ค่ะยังสนุกอยู่แต่หมิวจะสนุกเงียบๆไม่ได้หวือหวาอะไรมากเป็นไงเวลาหมิวสนุกเป็นไงครับเวลาสนุกก็คือหมิวจะทำงานเป็นชิ้นๆนะคะสมมติมีละครก็จะเล่นเรื่องนี้ไปเลยเรื่องเดียวแล้วก็จะสนุกจะเป็นตัวละครตัวนั้นในช่วงนั้นจะศึกษากับคนบุคลิกนั้นในช่วงนั้นไปจะไม่ทางอื่นเวลาตั้งใจกับเรื่องนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ละครนะคะแต่ส่วนช่วงสมมุติช่วงนี้เนี่ยไม่มีละครหรือหนังเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้ฝึกงานอินทีเรียก็คือไม่อยากให้ลืมแต่คงยังไม่ได้ถึงขนาดเต็มตัวเพราะว่าเหมือนกับหมิวเล่นละครเนี่ยหมิวเริ่มมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะมันก็มีพัฒนาการของมันมาเรื่อยๆมีประสบการณ์ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้อินทีเรียเรียนรู้ไปจากประถมตอนนี้มันมาถึงช่วงมหาวิทยาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันก็ต้องยังเรียนรู้ไปเรื่อยมันไม่มีการสิ้นสุดอยู่แล้วกับเรื่องกับบทที่เราได้รับมันยังไงนะมันเปลี่ยนแปลงมันมีให้เลือกก็มันมีให้เลือกหลากหลายไปเรื่อยๆไหมถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงบทเนี่ยสำหรับอาชีพนักแสดงมันจะสนุกหมิวไม่ทราบคนอื่นแต่สำหรับหมิวนะสนุกถ้าได้มีการเปลี่ยนแปลงในบทอย่างนั้นเราจะพยายามสมมติเรื่องนี้เราเป็นแบบนี้เรื่องหน้าถ้ามาใกล้ๆกันจะไปหาอย่างอื่นที่มันแตกต่างค่ะจะพยายามนะแต่บางทีโอกาสมันก็ไม่มีใช่เราเป็นผู้ถูกเลือกค่ะเพราะบางทีเนี่ยมันก็อยู่ที่โอกาสด้วยแต่ถ้าอย่างบางครั้งเราเลือกได้เราก็จะเป็นผู้เลือกอย่างมิวคิดว่าเราเป็นคนได้โอกาสพอสมควรโชคดีมากกว่านะคะโชคดีที่มีโอกาสดีๆเลือกโชคดีที่มีโอกาสดีๆเลือกวันนี้ได้เลือกเยอะพอหรือยังหรือยังอยากจะมิวยังชอบอาชีพนักแสดงในอาชีพที่มิวรักมิวก็ยังทำไปเรื่อยๆแต่ทีนี้มันอาจจะสั้นจะช้ามันอยู่ที่งานที่มิวอยากจะทำมากแค่ไหนเพราะมิวทำอย่างอื่นด้วยไม่ได้ทำอย่างเดียวไงคะแต่สมมติอินทีเรียตอนนี้ทำมันก็เหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นเป็นอนุบาลเป็นประถมเหมือนกันก็คือมันต้องใช้เวลาในการสะสมฉะนั้นจะว่ามาเต็มตัวมันก็ไม่ได้คุณหมิวเป็นอินทีเรียดีไซเนอร์หรือมัณฑนากรออกแบบตกแต่งอาคารบ้านเรือนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพิ่งจบมายังเป็นมือใหม่หัดขับหรือว่าอะไรยังไงมือใหม่ค่ะทำงานหรือยังตอนนี้ทำค่ะทำแต่ไม่ได้ทำบริษัทไม่ได้เป็นผู้ออกแบบในบริษัทหมายถึงว่ารับจ้างส่วนตัวมีงานก็มีบ้านอยู่1 หลังตอนนี้แต่ทีนี้ใช่ค่ะกำลังทำอยู่แต่ทีนี้เนี่ยงานอินทีเรียมันจะค่อนข้างใช้เวลานานมันไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้จะเสร็จจะเห็นงานฉะนั้นมันต้องมีการตามผลงานไปเรื่อยฉะนั้นระยะเวลาในการทำงานจะใช้เวลาหลายเดือนอย่างนั้นแปลว่าวิธีคิดแบบมิวก็คือสมมุติชอบตรงนี้เรื่องนี้ก็จะใจจดใจจ่อกับเรื่องนี้ก็แปลว่าต้องรองานออกแบบให้มันได้เรื่องได้ราวเป็นชิ้นเป็นอันก่อนถึงจะเริ่มเห็นงานบันเทิงค่ะก็มันไม่ถึงขนาดนั้นเพราะมิวไม่ได้ทำเป็นตัวมากมิวไม่ทำงานบริษัทแต่เมื่อก่อนมิวเคยเหนื่อยมากเพราะมิวทำงานบริษัทจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยมิวจะทำอยู่ออฟฟิศแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเล่นละครอันนั้นจะสับสนวุ่นวายมากตกลงเป็นอะไรกันแน่แต่อย่างนี้มันเหมือนเบาๆเพราะทำบ้านคนรู้จักกันเขาก็ไม่ต้องตอกบัตรไม่ต้องตอกบัตรแล้วก็มีเวลา
ที่จะคุยกับเขาด้วย แล้วก็สมมุติว่าถ้าจะมีละครเราก็แบ่งเวลาได้อย่างทำงานบริษัทนี่มันมีเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะแล้วมีคนมันก็ไม่ดีมันไม่ดี ก็เลยถ้าจะทำก็ทำได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีแต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับงานละครเท่านั้นเองตอนนี้มีอินทีเรียเท่านั้นเองมีอินทีเรียถ่ายแบบมีอะไรอีกนะคะถ่ายแบบหนังสือหรือเดินแบบก็แล้วแต่2 อย่างเดินแบบไม่ได้เดินแล้วอ๋อเดินแบบไม่เดินแล้วเป็นนั่งหรือไงไม่ได้เดินแล้วค่ะอ๋อหมายถึงถ่ายรูปนิตยสารเท่านั้นงั้นช่วงนี้ก็ค่อนข้างสบายใช้ชีวิตก็ไม่สบายอ๋อหมายความว่าสบายคือมีความสุขใช่ไหมหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าสบายนั่งกินนอนกินอะไรทำงานเวลา10 ชั่วโมงเช้าถ่ายละครเย็นอะไรอ๋อไม่หมิวยังทำงานหนักเหมือนเดิมหมิวเป็นคนอยู่เฉยไม่ได้เป็นคนต้องทำงานทุกวันหนักยังไงครับหนักก็คือว่าอย่างสมมุติถ้าหมิวว่างจากละครหมิวต้องหาอะไรทำแล้วตอนนี้หมิวก็มีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่หมิวทำอยู่แล้วหมิวก็เพลิดเพลินกับมันก็คือว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่านัดตามเวลาแต่ว่าทำก็คือวันหนึ่งหลายๆชั่วโมงก็คือเหมือนกับทำงานละครเนี่ยแหละค่ะก็คือทำงานอยู่ทุกวันไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมนี้คืออินทีเรียที่ว่าไม่ใช่ค่ะตอนนี้กำลังทำหนังสืออยู่ทำหนังสือมันเป็นงานศิลปะอีกแขนงหนึ่งซึ่งหมิวสนใจว่ามันไม่เคยทำอยากลองทำว่าเป็นยังไงทำอยู่กับเพื่อนกันเล่นๆแล้วก็มันก็มีพัฒนาการของมันมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้กำหนดว่าฉันจะต้องเสร็จปีนี้ค่ะจริงๆก็ไม่ได้กำหนดมากมายแต่ตอนนี้มันนานมากแล้วจนรู้สึกว่ามันน่าจะออกมาแล้วก็อยากจะให้ออกสิ้นปีนี้เพราะมันก็มีจุดประสงค์ด้วยมันไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวมันทำเพื่อการกุศลฉะนั้นถ้ามันเสร็จเร็วปัจจัยมันก็จะได้มาเร็วมันจะได้ไปถึงเขาเร็วๆไงคะจะได้เอาไปทำบุญเร็วๆใช่1,000 ปี 2,000ไหมครับน่าอยากจะให้ทันนะคะอยากให้ทันงั้นต้องรอดูเป็นหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งผมยังไม่รู้เพียงแต่ว่าเธอทำอินทีเรียแล้วเธอรู้สึกว่าไม่อยากว่างสมมติแล้วงานในหนังสือก็คือเป็นงานที่รวมทั้งเกี่ยวกับทางด้านการแสดงหรือทุกอย่างที่หมิวเคยใช้มาเคยเรียนมาเอามารวมอยู่ในนี้ให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอินทีเรียหรืออะไรด้วยลองใช้หลายๆอย่างจากสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มาในชีวิตเนี้ยลองเอามาทำกับไม่ใช่หนังสือออกตกแต่งบ้านและสวนออกแบบอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แต่รวมหลายๆอย่างรวมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันเธอได้เป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆเธอได้ทำงานเกี่ยวกับโทรทัศน์เธอทำงานเกี่ยวกับวงการแฟชั่นเป็นนางแบบเธอเป็นมัณฑนากรตอนนี้เจอบ้างหรือยังครับว่าอันไหนมันถูกใจอยากจะทำต่อไปจนอายุ80-90ตอนนี้หรือทุกอย่างพร้อมกันหมดแบบตอนนี้ที่ชอบนะคะที่เหลือมาอย่างถ่ายแบบเนี่ยเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเวลาของการทำงานน้อยลงเรื่อยๆฉะนั้นถ่ายแบบก็จะมีคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วส่วนการแสดงนี่มิวคิดว่ามันก็ยังอยู่ได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆอย่างอินทีเรียเนี่ยมันยิ่งสามารถไปปรับปรุงใช้ในชีวิตไม่ใช่ว่ามิวจะต้องเป็นอินทีเรียดีไซน์ทำงานบริษัทอย่างเดียวมิวอาจจะไปทำเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์หรือว่าดีไซน์งานของตัวเองมีแกลเลอรี่มีอะไรเล็กๆคือมันสามารถที่จะมิวไม่เป็นคนฟิกซ์ตัวเองว่าจบอันนี้เรียนนี้ต้องทำอย่างนี้แล้วมิวคิดว่าทุกคนคงไม่ได้ต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอย่างเด็กนักเรียนเรียนจบคณะใดคณะหนึ่งสมมติคณะนิติศาสตร์คงไม่ได้ไปเป็นทนายหรืออะไรหมดทุกคนต้องรู้จักปรับปรุงแล้วก็ใช้ชีวิตให้เข้ากับยุคทุกสมัยได้อะแปลว่ามิวยังไม่ได้เลือกมิวก็ไม่ได้เลือกมิวไปเรื่อยๆมิวก็ไปเรื่อยๆว่าอันไหนที่มิวทำได้สนุกมิวก็ยังทำเรื่อยๆแต่มิวจะไม่ค่อยบอกใครมันทำอนาคตมิวจะเป็นอะไรมิวตอบไม่ได้จริงไม่ณวินาทีนี้ยังไม่รู้สนุกเท่ากันค่ะก็สนุกเท่ากันสนุกเท่ากันพอๆกันเพลินมีเรื่องหนึ่งที่เราน่าจะพูดคุยกันนะครับน่าสนใจทีเดียวก็เรื่องของบทบาทใหม่ของเธอกับหนังไทยเรื่องตลก69คราวนี้เวลามีคำว่าบทบาทเนี่ยเรามักจะนึกว่าบทบาทเธอได้พลิกบทบาทการแสดงครั้งใหญ่นั่นแปลว่าบทบาทที่ผ่านมาของเธอเราจะคุ้นกับแบบหนึ่งถึงจะใช้คำว่าพลิกแต่ว่าเวลาเขาเขียนลงในหนังสือเวลาโปรโมทมันจะประมาณนี้มันจะน่าสนใจทุกคนไปพลิกอีกแล้วเรื่องนี้พลิกทุกทีเรื่องนี้พลิกไหมแต่เรื่องนี้ความเห็นของหมิวเองคิดว่ามันพลิกจริงๆคือมันก็พลิกคือเป็นคนนี้เป็นคนนั้นโดยปกติแล้วนะคะเวลาเล่นละครเนี่ยวันนี้เป็นเรื่องนี้เป็นคนนี้ไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกคนก็นับว่านี่ก็พลิกแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของหนังอันนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ฆ่าคนกันเองเป็นเขาเรียกว่าฆาตกรเนี่ยแหละมิวเล่นเป็นอย่างนี้ฆาตกรเนี่ยมิวยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยที่จะต้องเช็ดเลือดอยู่กับเลือดขนาดนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยทำบทบาทผ่านมามักแน่นอนมักจะเป็นคนดีนางเอกหนังไทยละครไทยภาพยนตร์ไทยส่วนมากจะเป็นคนดี
รู้สึกคล้าย ๆ กันไหมครับ ที่ผ่านมาค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ในระยะเวลา 2-3 ปีนี้หมิวก็มีพูดเหมือนกันว่าหมิวอยากเล่นอะไรที่เป็นคนไม่ดีบ้าง ก็มีเรื่องทรายสีเพลิงที่ได้เล่นเป็นไม่ดีอยู่หน่อยนึงแล้วก็อย่างเรื่องที่แล้วรักเล่เนี่ยก็เป็นคนเจ้าเล่ห์ซึ่งอย่างเงี้ยหมิวจะชอบคือไม่ใช่เพราะหมิวคิดว่าการแสดงอย่างเงี้ยคนปกติคนทั่วๆไปคงไม่ใช่เป็นคนดีจะต้องเป็นตัวเอกตลอดก็มันก็เป็นการเล่นหนังเล่นละครมันเหมือนเป็นกระจกส่องให้เราเห็นถึงสภาพความเป็นอยู่ของคนในปัจจุบันว่ามีทั้งคนดีแล้วก็มีทั้งคนไม่ดีถ้าคนเห็นแต่เรื่องสิ่งดีๆเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าความไม่ดีเป็นยังไงเห็นแต่ความไม่ดีก็ไม่รู้ความดีเป็นยังไงบางทีมันก็ส่องไปส่องมาเล่นแต่เป็นคนดีมันก็ไปเรื่อยๆแล้วอ่ะสำหรับทางด้านการแสดงคุณหมิวมองไงครับเวลาเราได้บทเป็นสาวน้อยน่ารักใสซื่อบริสุทธิ์ตอนนั้นหมิวก็มีความสุขที่หมิวเล่นนะคะแรกๆนะคะแล้วก็คนดูมีความสุขมากกับการที่หมิวได้เล่นอย่างนั้นหมิวเป็นนักแสดงฉะนั้นหมิวก็ต้องให้คนดูชื่นชอบแน่นอนอยู่แล้วแต่พอมันมาถึงอายุหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไม่แก่ถึงอายุหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกว่าตัวเองอยากที่จะเล่นเปลี่ยนแปลงและคิดว่าคนดูน่าจะรับได้ ไม่ถึงขนาดที่จะขัดใจคนดูแต่หมิวก็ไม่อยากที่จะหมดความเป็นตัวของตัวเองในการเลือกงานเหมือนกับว่าเราก็อยากที่จะเลือกงานด้วยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเล่นอย่างนี้อาจจะสลับไปเล่นอย่างที่เขาชอบอีกก็ได้มีความกลัวไหมครับว่าเดี๋ยวคนเข้าใจว่าโอ้เธอไปเป็นคนร้ายคนอะไรอย่างเงี้ยมีบางคนจะกลัวจะไม่กลัวมิวคิดว่ายิ่งสมัยนี้แล้วคนเข้าใจกับตรงนี้มากขึ้นคนแบ่งแยกว่าเป็นนักแสดงเป็นเรื่องของการสร้างขึ้นมาไม่ใช่คนจริงๆแล้วมันเล่นจริงๆไม่ใช่สารคดีอะไรอย่างนั้นเป็นการแสดงเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงที่ว่าผมชอบคำนี้นะพลิกบทบาทแต่ว่าบางทีเราใช้กันเยอะเลยไม่รู้ว่าไหนพลิกไม่พลิกแต่ครั้งนี้คุณหมิวเธอบอกว่าเธอพลิกบทบาทจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเรื่องราวการพลิกบทบาทครั้งนี้จะเป็นยังไงมีคนสงสัยจังเลยเวลาหนังออกวันนี้หนังฉายนะวันที่ท่านผู้ชมชมอยู่นี้นะครับเรื่องตลก69เนี่ยนะครับกำลังฉายอยู่เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเอาแหละเราสนับสนุนวงการภาพยนตร์ไทยเรามาโปรโมทหนังไทยกันเถอะนั่นเป็นส่วนหนึ่งครับเราอยากทำแต่ผมก็เลยยังบอกว่าเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีแง่มุมที่น่าสนใจมากบางคนบอกว่าเราจะสนุกอะไรกับความรุนแรงมีเลือดเยอะๆเยอะไหมเห็นบอกเป็นถังเลยเหรอฮะเยอะค่ะในเรื่องนี้คุณเช็ดเลือดเป็นถังใช่ค่ะแต่เป็นเรื่องตลกมาดูนะครับว่าตลกหรือเปล่าช่วงหน้าผู้กำกับมาด้วยนะครับเขาเป็นคนที่กำกับเรื่องฝันบ้าคาราโอเกะด้วยตอนนี้เปลี่ยนจากเรื่องแบบนั้นมาเป็นเรื่องความรุนแรงครับเดี๋ยวติดตามครับกลับมาคุยกับคุณหมิวลลิตาต่อนะครับระหว่างชมโฆษณาเราดื่มน้ำไปเสียงจะใสขึ้นอีกนิดนึงนะครับได้แสดงหนังมาต้องถามว่าไม่ได้แสดงหนังมากี่ปีไม่ได้แสดงหนังมาประมาณ7 ปีค่ะ7 ปีแล้วเพราะไม่มีใครชวนหรือเพราะเรายังไม่อยากแสดงที่ก็มีชวนบ้างแต่หมิวคิดว่าพอระยะหลังพอหลังจากที่หมิวเล่นหนังเรื่องสุดท้ายแล้วหมิวมาเล่นละครเต็มที่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเมามันกับละครก็สนุกกับละครอยู่อะค่ะแล้วก็เขาคงจะคิดว่าหมิวไม่เล่นแล้วมั้งคะเพราะว่าไม่มีใครชวนจริงๆอะมีน้อยมากแต่เรื่องที่ชวนก็ไม่เหมาะที่หมิวจะเล่นก็เลยไม่ได้รับเล่นก็เลยส่วนมากจะเป็นละครมากกว่า7 ปีเลย7 ปีค่ะก่อนหน้านั้นแสดงมากี่เรื่องครับหนังเหรอคะจะ9 เรื่อง9 เรื่องลองเทียบกับละครที่รู้สึกว่ามันถนัดถนีอันไหนยังไงหรือว่ามันแตกต่างอะไรมันก็คล้ายกันแต่มันจะไม่เหมือนโดยวิธีการไม่เหมือนอยู่แล้วนะคะตอนนั้นยิ่งว่าก่อนก็เหมือนกันก็คือหนังมีกล้องเดียวแล้วก็ละครมี3 กล้องหนังอาจจะต้องแสดงซ้ำไปซ้ำมาค่ะแล้วก็เป็นสั้นๆแต่ละครเนี่ยยาวทั้งตอนเลยอย่างเงี้ยนะคะเล่นยาวเลยอย่างหนังนี่ต้องจำให้ได้ว่าอันที่แล้วเล่นแค่ไหนยังไงเดี๋ยวมันโดดแล้วสำหรับกับนักแสดงกับคุณหมิวเองอย่างนี้ก็อย่างเงี้ยสนุกละครมันยาวละครก็สนุกแต่ทีนี้พอนานๆมันเล่นหนังทีเนี่ยศาสตร์ของหนังก็จะต่างกันอย่างวิธีการการเล่นหนังนี่จะจอใหญ่มากนี่คะเวลาฉายอย่างเงี้ยละครทีวีนี่จะเล็กกว่าหมายถึงแล้วมันต่างกันยังไงต่างกันโดยวิธีการทีวีผมเอาไว้ใกล้ๆใหญ่เหมือนกันนะ
เพราะว่าทีวีเราจะเล่นยังไงก็ได้ไม่ต้องระวังแต่หนังเนี่ยถ้าเกิดเป็น close up จะมา move มากนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเต็มจอมันก็จะไหวไปมานี่คือสิ่งที่พี่ต้อมจะคอยบอกว่า อันนี้ลองจับค่ะถ้าเกิดไกลๆเราก็สามารถเล่นได้ มันก็จะเห็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคอะไรต่างๆ เล็กๆน้อยๆที่ต้องเก็บเกี่ยวจากการทำงาน ค่ะ7 ปีไม่แสดงว่าเรื่องนี้มาเจอถูกอกถูกใจก็เหมือนเริ่มต้นใหม่ไม่ถึงขนาดใหม่เลย แต่มันก็เริ่ม สนิมไหม เริ่มต้นก็เคาะเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับเวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรประจำเนี่ยพอเรามาทำปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าต้องเริ่มให้มันชินแต่มันก็ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าตลอดเวลาก็แสดงอยู่แล้ว แต่ทีนี้ศาสตร์ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองแล้วเรื่องก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะวิธีการทำงานก็แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเรามาดูว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกอกถูกใจอย่างไรนะครับแล้วก็พลิกบทบาทจริงไหมนะครับผู้กำกับมาแล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณเป็นเอกรัตนเรืองครับเวลาเรานึกถึงผู้กำกับมักจะเป็นแบบอายุมากหน่อยอันนี้ดูยังวัยรุ่นอายุมากอายุมากเหรอครับทำงานในแวดวงการโฆษณาเป็นส่วนใหญ่ใช่กี่ปีแล้วครับ10 ปีครับงานหลักคือทำเป็นผู้กำกับโฆษณาใช่ครับแล้วก็ทำหนังเรื่องเดียวเรื่องที่แล้วฝันบ้าคาราโอเกะและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่2ฝันบ้าหลายๆคนเขาบอกมันไม่เป็นหนังอ้าวแล้วเป็นอะไรครับผมคิดว่ามันเป็นหนังนะแต่หลายคนก็ดูบอกมันหนังอะไรวะคุณหมิวได้ดูไหมครับฝันบ้าได้ดูค่ะก็ภูมิใจที่หนังไทยตอนนั้นอยู่ดูตอนนั้นอยู่อังกฤษได้ไปฉายที่อังกฤษแล้วก็มีทั้งฝรั่งแล้วก็มีคนไทยมาได้ดูกันอย่างน้อยของเมืองไทยเนี่ยได้ไปฉายที่ต่างประเทศแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันก็เหมือนกับงานศิลปะชิ้นหนึ่งซึ่งสามารถโชว์ฝรั่งได้แล้วเขาก็ชื่นชอบด้วยอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยเราเห็นคนต่างชาติที่เขาได้ดูที่ได้พูดคุยกันเนี่ยเขาชอบค่ะในมาตรฐานของการทำหนังของพี่เขาก็อยู่ในสเต็ปหนึ่งแล้วก็เรื่องราวคือนอกจากความสนุกของการดูหนังแล้วเนี่ยมันพี่เขาจะสอดแทรกเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของคนไทยในเรื่องนั้นอยู่ด้วยครับซึ่งเห็นชัดเจนในหนังมีผลไหมจากเรื่องนั้นทำให้รับเรื่องนี้มีผลแน่นอนค่ะมีผลเริ่มจากเรื่องนี้ครับตลก69ตั้งใจจะทำหนังเดี๋ยวเล่าย่อๆหน่อยได้ไหมฮะเรื่องประมาณได้ฮะอยากจะเล่าอะไรยังไงเรื่องย่อๆก็คือคุณหมิวเป็นเล่นเป็นตัวละครชื่อตุ้มนะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนี่แหละทำงานอยู่บริษัทไฟแนนซ์เศรษฐกิจแย่ก็โดนเลย์ออฟถูกเลิกจ้างยุคยอดนิยมยุคหนึ่งนะครับครับก็แล้วก็แย่ไปเหมือนคนที่ถูกเลิกจ้างกระทันหันทุกคนนะฮะตัวเองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยก็ทำตัวปกติมาวันหนึ่งก็โดนเลิกจ้างกลับบ้านมานอนไม่รู้ทำอะไรฝันร้ายนิดหน่อยนะฮะตื่นมาวันรุ่งขึ้นมีกล่องมาม่ามาวางหน้าห้องนี่ผมพูดชื่อสินค้าไปแล้วมั้ยกล่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งไปเถอะไม่เลยไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิตครับไม่รู้ผมเห็นคนก็ออกทีวีเขาบอกว่าเอ๊ะชื่อสินค้าผมเคยออกทีวีจะบอกกล่องโอเม็กซ์ทรีหรือจะกล่องสิงหรือกล่องเวอร์โฟนก็ได้ครับมาม่าก็ได้ครับก็มีกล่องนี้มาวางหน้าห้องแล้วก็เขาตื่นมาเห็นกล่องนี้อยู่หน้าห้องไม่เห็นมีใครกล่องมันก็ดูแปลกๆติดเทปกาวแน่นหนาเลยด้วยความสงสัยหยิบเข้ามาดูเปิดมาก็เจอสิ่งที่กำลังต้องการในชีวิตพอดีคิดว่ามาม่าแต่ไม่ใช่นะฮะและของในนั้นเนี่ยก็นำมาซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ค่อยดีนะฮะก็คือของในนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครๆเขาก็อยากได้กันใช่ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้แล้วก็มีคนต่างๆเนี่ยที่เป็นทั้งที่เป็นเจ้าของและที่เป็นคนที่จะต้องให้คนอื่นไปเป็นเจ้าของเนี่ยจะเข้ามาตามเอาของสิ่งนี้กันรู้แล้วคุณต้องตั้งชื่ออย่างนี้กล่องภาค2ไม่คือจริงๆก็คือกล่องมาม่าได้แหละฮะโอเคนะฮะแล้วก็เหตุการณ์เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยหนังทั้งเรื่องมันจะเกิดมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในวันเดียวนะฮะเพราะนั้นทักทายนะถ้าจะว่าไปเมื่อกี้ที่คุยกันไปว่าหมิวเป็นตุ้มเนี่ยในเรื่องเนี่ยเป็นฆาตกรเนี่ยจริงมันก็ใช่ถ้าเราพูดคำจำกัดความของฆาตกรคือคนที่ฆ่าคนนะแต่ผมเนี่ยอยากจะคิดว่าเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ตกกระไดพลอยโจรเหตุการณ์บังคับให้ต้องกลายเป็นฆาตกรใช่
ทำไมต้องเป็นหมิวครับ จริงไม่ต้องเป็นหมิว เอ่อคือตอนที่ผมมีไอเดียเรื่องอยู่เนี่ยยังไม่ได้เขียนเป็นบทเลยทั้งสิ้นเนี่ยผมมีไอเดียอยู่เนี่ยผมก็ลองเล่าให้เพื่อนๆสนิทฟังเนี่ยแล้วก็บอกเอาใครมาเล่นดีเอาใครมาเล่นเป็นตุ้มดี เพื่อนๆก็จะพูดถึงดาราเกือบทุกคนแทบจะทุกคนเลยฮะ ก็จะได้ความเห็นหลากหลาย มีหมดเลยทุกคนก็เห็นว่าคนนั้นไม่มีใครพูดถึงหมิวเลย อ๋อเหรอฮะ ไม่มีเลยฮะ อ๋อผมนึกว่าแต่ทุกคนก็จะมีหมิวปนอยู่ในนั้นด้วย ไม่มี หมิว ไม่มีใครพูดถึงหมิวเลยครับไม่มีใครพูดถึงหมิวเลย ผมก็เลยบอกเอาหมิวดีกว่า อ้าวแล้วคุณบอกคุณไม่รู้จัก ก็ต้องมีคนคนหนึ่งพูด ต้องมีสักคนหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ฮะก็คือผมเนี่ยผมมีภาพอยู่เหมือนกันนะฮะว่าอยากจะทำอะไรแผลงๆหน่อย คือเรารู้ว่าหมิวเขามีภาพพจน์ประมาณนี้อยู่ เรียบร้อยไม่ฆ่าใคร ฮะหรือผมได้ยินคำว่าหมิวมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่ามันก็อยู่ในหัวสมองเราเนี่ย อ่า แต่ตอนที่นั่งคุยกันวันนั้นเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเลยครูก็โดนโหมากทุกคนก็เดี๋ยวอะไรวะใคร โดนโหเลยเหรอ โดนโหมาก แล้วสิ่งที่เขาโหคืออะไรอ่ะ คือเขาไม่เห็นว่าจะเหมาะเลย ก็คือเขาก็เห็นว่าภาพพจน์ของหมิวก็คืออย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าภาพพจน์ที่เขาเล่นละครมาเล่นอะไรมาถึงแม้หมิวจะบอกว่าแต่ละเรื่องมันจะต่างกันไป แต่มันยังอยู่ในในกรอบของความ สนามของ เป็นคนดี อะไรก็ว่าไป อ่าฮะ นะฮะแล้วก็ หน้าเธอเศร้าๆนะ ก็น่าเศร้านะที่มีคนมองคุณแต่อย่าง น่า นั้นอย่าง เศร้า เดียว ที่ ผม ม ว่า อง น่าเศร้า ว่าเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าเศร้า เธอจะดีใจมากนะครับ ถ้าว่ามองเธอเป็นคนเลวซะบ้างให้ก้ำกึ่งหรือเปล่า จริงๆอ่ะ จริงๆเหรอฮะ จริงๆหมิวไม่ต้องการให้ใครมาคาดหวังว่า จะเป็นอย่างที่ในหนังที่เล่นน่ะ อืม แต่ละคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ในหนังอยู่แล้ว อืม ส่วนดีก็มีส่วนไม่ดีก็มี วันหนึ่งอาจจะเป็นนางเอก แต่หมิวไม่จำเป็นต้องมาบอกว่าส่วนเล ว วของหมิวมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ต้องโปรโมทตรงนั้น แต่ที่แน่ๆผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ผมอยากลองทำงานกับนักแสดงอาชีพ คือเรื่องที่แล้วเนี่ยผมทำงานกับนักแสดงสมัครเล่นหมดเลย คือเรย์แมคโดนัลด์ในตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้เป็นนักแสดงอาชีพเขาเล่นเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกด้วยหนังเรื่องแรก ครับคุณ นะ เฟย์ ใช่ คุณเรย์คุณพี่ปั่น ก็ยังไม่มีใครเป็นแบบนักแสดงอาชีพจริงๆอะไรเงี้ยเรื่องนี้ผมอยากลองทำงานนักแสดงอาชีพบ้าง จะดูซิว่าแล้วความที่ทั้งพล็อตเรื่องทั้งสคริปต์หนังเนี่ยมันบทหนังเนี่ยมันเป็นหนังเรื่องเนี้ย อืม นะฮะผมก็เลยว่าอยากจะลองทำอะไรที่ส่วนตัวผมให้ผมเวลาออกไปที่กองถ่ายให้ผมสนุก ก็คือเอาคนที่คิดว่า ไม่มีใครคิดว่าน่าจะเล่นอย่างนี้ได้เนี่ย มาเปลี่ยน มาลองดูซินะฮะแล้วก็ผมก็พอดีฝันบ้าไปฉายที่อังกฤษผมก็ไป อ๋อไปเจอตอนที่ไปดูฝันบ้านเลยเหรอฮะ ไปค่ะไปเจ คือ อกัน ที่อังกฤษเขาเชิญผมไป ครับ เพราะเราต้องไปพูดเรื่องหนังส่องฉายต้องตอบคำถามพวกนั้นอะไรเงี้ยเทศกาลหนังก็ ท่าทาง คือผมมีคือคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ผมเขาอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมที่ฮอลแลนด์นะเขาก็บอกหมิวไปว่าหนังบ้าจะไปฉายแล้วผมอยากจะมีบทอยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ยคือแล้วพอดีหมิวก็ไปดูฝันบ้าก็พอเสร็จแล้วก็เลยเดินคุยไปถึงร้านอาหารอะไรเงี้ย เป็นยังไงครับฟังดูตอนแรก ฟังดูตอน แวบ แร นั้น ก ที่ได้เดินคุยกันเนี่ยฮะเอาบทให้ดู คือหนังประเภทอย่างที่พี่เขาทำเนี่ย จริง ๆ เป็นหนังประเภทหนึ่งที่หมิวชอบอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครที่จะมาให้หมิวเล่น อย่าง อ นี้ ยู่ เขาเรีย แล้ว กแนวอะไรแนวหนังแนวอะไรไม่รู้ ไม่ทราบ เขามีอะไรไหมฟิกชั่นไซไฟดราม่าอะไรอีกอะ คือแต่ถ้าพูดกันง่าย ๆ ก็คือมันก็ไม่ใช่หนังที่เป็นหนังไทยที่เมื่อก่อนเคยเล่นมา อือฮึ มันจะไม่แยก ไม่เหมื ป อน ระเภท ที่ผ่าน มันไม่เหมือนที่ผ่านมา อ่าฮะ แล้วก็ละครด้วยไม่เคยเล่นประมาณนี้คือด้วยมุมภาพด้วยอะไรเขาต้องมีชื่อเรียกของเขาสิพี่ มีไหมพี่ เดี๋ยวผมจะไปค้นหามา พี่ทำจนไม่รู้ว่าหนังพี่เป็นแนวอะไร ไม่หรอกมันเรียกประมาณอินดี้หรือเปล่าคะจริง ๆ แล้วแต่พี่ไม่อยากพูดตรงนั้นหรือเปล่าแต่มันประมาณว่าคือไม่ต้องต้นทุนสูงมหาศาลแต่ว่าทุกคนทำงานไม่ต้องมหาศาลหลายคนทำงานกันไม่กี่คน แต่รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ภาพออกมาจริง ๆ ไม่ต้องสวยตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องสวยตลอดเวลาอย่างสมมติปกติถ้าเล่นละครถึงแม้ว่าจะยังไงก็ต้องแต่งหน้าอยู่ถูกไหมคะปกติ จริงไหม แล้ว แบบตื่นนอนมาต้องยัง มันยัง สวย มัน อยู่ ก็ต้องมีอยู่ไม่ถึงขนาดสวยมากเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ต้องสวยขนาดนั้นแล้ว แต่ว่ามันเป็นวิธีการที่มันไม่เหมือนกันอย่างนี้คือ พี่เขาบอกเอาให้มันเป็นธรรมชาติไม่ต้องแต่งหน้าผมไม่ต้องทำเสื้อผ้า คือเนี่ยคือสไตล์ทั้งหมดเนี่ยซึ่งตรงนี้หมิวยังไม่เคยได้มาลอง อยาก ตรง ลอง นี้แล้วก็อยากเล่นเนี่ย อ่าฮะ แล้วก็ยิ่งไม่เคยมีใครมาเสนอที่จะมาชวนให้เล่น อ่า ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าท้าทายอย่างนี้แหละอยากเล่น
มีอะไรที่แรงแล้วแบบว่าขอแก้ให้มันลดความแรงลงมาหน่อย มีอยู่ตอนหนึ่งตอนนั้นที่จะต้อง ในบทเดิมอะนะ ในบทเดิม ที่ก่อนทำอะ จะต้องฆ่าเพื่อนของตัวเองเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทก็เราฆ่าอีก ค่ะ อ่า คือหมิวพยายามแบ่งแยกเหมือนกันนะว่าการแสดงยังไงก็ต้องจริงๆแล้วบทมายังไงหมิวก็ต้องเล่นอยู่แล้วอะแต่บางครั้งถ้าหมิวไม่รู้สึกว่ามันไม่สะดวกที่หมิวจะทำบางครั้งถ้า ไม่หรือมันใช้ เป็ ตรร ไป กะ ได้ ของตัวละครตัวนั้นใช้ความคิดของฉันเป็นตัวละครตัวนั้นฉันไม่น่าฆ่า จริงๆพี่เขาก็ไม่ผิดหรอกบทอย่างนั้นนะเขาก็มีเหตุผลของเขาตรงนั้น แต่ทีนี้ตัวเองไม่อยากฆ่าเพื่อนสนิทน่ะ แต่จริงๆถ้าโดยตรรกะของบทนะฮะโดยเหตุผลของบท ด้วยเห เนี่ย ตุด้วยผลของ ด้วยเหตุด้วยผลของบทเนี่ยผมเลยยอมเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ควรฆ่าจริง จากการได้ลองพอไปทำงานจริงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไหมฮะ ก็จริงๆก็ ปรับแก้ คือ อะไร ก็ หรือ คุยกันตลอด คุยกัน คุยกันตลอด มีขัดแย้งกันไหมครับ นี่ หมิวไม่เห็นว่ามีนะ คือมันไม่ได้ขัดแย้งแบบทะเลาะอะฮะ ไม่ใช่ทะเลาะกันแต่ แต่ ว่า ว่า เห็นไม่ตรงกันอะไรอย่าง นี่ เงี้ย ฮะแล้วบางทีก็เป็นเรื่องรายละเอียดเลยทีนี้ถ้าบางทีถ้าเห็นไม่ตรงกันเราก็จะลองดูหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเป็นฉากได้ไหมครับ เออได้ฮะฉาก ท่านผู้ชมในเรื่องนี้นะครับหลังจากที่เธอได้กล่องได้ของในนั้นมาเนี่ยก็จะมีผู้คนเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณตุ้มเนี่ยมากมาย แล้วก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้น เพราะเหตุการณ์บังคับให้เขาเธอต้องป้องกันตัวนะครับ หรือเมื่อคนมีคนหนึ่งตายก็จะมีคนอื่นเข้ามาเพื่อจัดการกับเรื่องนี้อีก ก็จะตามกันมาตายอีกบ้าง มันไม่ถึงกับว่าแต่แค่กับว่าอย่างมีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวละครเนี้ยตุ้มเนี่ย ฮะ เขาจะมันมีลังหนึ่งที่เขาเอาร่างคนหนึ่งเข้าไปใส่ ศพนะฮะ เอาเข้าไปใส่นี่รังมันดันเล็กไอ้ตัวไอ้หมอนั่นมันดัน ใหญ่กว่า ขา ลาม มยาว ยังไงมันก็ไม่ลงไป ครับ ในเรื่องเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงให้อย่างให้มันลงไปได้นะเขาจะหั่นขาหรือเขาจะอะไรก็แล้วแต่ หลังจากที่เขาได้ทำจนลงไปในกล่องแล้วเนี่ยลงไปในรังแล้วเนี่ยเขาหั่นขาเลยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่คิดว่าเขาเสียสติไปเลยตุ้มเนี่ยมันถูกเรื่องทั้งวันนะมันหมักหมมเข้ามาจนเขาต้อง ผมว่าเป็นไม่ทันต้องทำจนลงไปในรังเป็นผม คือแทบ ก็เสียสติไปแล้ว แทบจะคลั่งไปเลย คือผมไม่ได้คิดในตอนที่เขียนบทผมไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนั้นอันนี้ก็ แล้วคลั่งน้อยคลั่งมากแล้วแต่มิวเหรอฮะ ผมคือถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้ถ่ายกันมาระยะหนึ่งผมก็เริ่มรู้สึกถึงไอ้แรงกดดันของตัวละครตัวนี้เหมือนกัน ที่ผมเห็นทุกวันเนี่ยกิจกรรมของเขาทุกวันที่เขาต้องเข้ามาเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีแรงกดดัน ตรงนั้นผมก็เลยคล้ายๆกับว่า ผมอยากรู้ว่าเขาจะเล่นยังไง เพราะนั้นมันก็ไม่ต้องมีการบอกกันเลย จากนั้นคุณหมิวเป็นยังไงครับ รู้สึกยังไงหรือคิดอะไรหรือทำอะไร หรือเขาบอกอะไร ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยผู้กำกับจะมีสองแบบก็คือ ที่เจอมานะฮะ ผู้กำกับที่เป็นนักแสดงด้วย และผู้กำกับที่เป็นนักแสดงคือเป็นนักแสดงละคร หรือว่าเป็นนักแสดงละครเวที หรือว่าเป็นผู้กำกับที่ไม่ได้แสดง แต่ละคนก็จะมีวิธีการต่าง นี่ กัน สามแล้วสองหรือสาม สาม แสดงพวกหนึ่งอะ อ๋อนักแสดงหนึ่ง นี่คือนักแสดงหนึ่งกับไม่นักแสดงห ไม่นั นึ่ ก ง แสดง อะ หนึ่งอ่า แต่ทีนี้บางคนที่เป็นกับเวทีเขาก็จะอีกอย่างหนึ่งไงคะ อ่าฮะ ที่เขาเล่นละครเวทีเพราะศาสตร์ไม่เหมือนกัน ความมากน้อยลิมิตในการแสดงมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว อ่าฮะ แต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยอย่างปกติสมมติคนที่เป็นนักแสดงแล้วเป็นผู้กำกับด้วยเขาจะบอกถึงอารมณ์จะเกือบที่จะอธิบายแล้วแทบจะทำ จะเล่นให้ดู ให้ดู แต่ทีนี้อันนั้นก็คือมิวก็จะทำงานได้กับผู้กำกับอย่างนั้นด้วย ก็คืออีกอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งต้องแบ่งแยกแยะให้ถูกทุกอย่างไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง แต่สำหรับของพี่เขาจะให้ค่อนข้างจะให้อิสระในการแสดงเยอะมาก ในการคิดเองว่าจะทำอะไรบ้าง คุยกันว่าจะทำแค่ไหน อย่างบางทีอาจจะคิดมาเป็นการบ้านให้หรือคิดว่าหมิวจะทำแบบอย่างเงี้ย3 อย่าง อืม ให้พี่เลือกเอา1 อย่าง ว่าหมิวจะเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยคืออิสระของนักแสดงตรงนี้มันก็จะมีเหมือนกัน แล้วตอนเล่นอย่างนั้นคุณเครียดไหม ตอนไหนคะ ตอนเอาคนเข้าไปอยู่ในรังให้ได้ อ๋ออันนั้นตอนที่เล่นอยู่ในห้องนั้นน่ะเครียดอยู่แล้วอ่ะโดยที่จะต้องแสดงอารมณ์อยู่คนเดียวอยู่กับฉากอยู่กับศพตลอดเวลาเพราะเวลาเล่นหมิวก็คิดว่าหมิวเป็นคนนั้นอยู่แล้วอ่ะ อ่าฮะ ฉะนั้นเป็นคนนั้นคนตายอยู่กับศพแล้วจะต้องหั่นศพเครียดมาก แต่นี่เรื่องตลกนะฮะ นั่นดิ แต่สำหรับนักแสดง แต่นักแสดงเครียดแต่ เครียด แต่ มาก ย้ำอีกทีครับคุณเป็นเอกบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ตลก ตัวจริงกลัวไหมครับ ศพอะไร ศพหรือผี หรืออะไรก็ตามแต่หรือต้องแยกกัน
แยกกันระห แยก ว่าง กัน ศพกับผี ฮะ ผีเนี่ยกลัว คุณหมิวเป็นคนกลัวผี ค่ะ เคยเจอหรือว่า ไม่เคยค่ะแต่ว่าไม่ทราบอาจจะเป็นตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ ไม่ทราบทำไมถึงกลัวบอกไม่ได้เหมือนกันมัน มัน อาจ กลั จะ ว เรื่องเล่าคนชอบเล่าเลยนะกลัวแต่กับศพเนี่ยเป็นคนไม่กลัวศพกล้าดูจะให้เละเทะอะไรยังไงกล้าดู เฉยๆด้วย ก็ไม่ถึงขนาดเฉยๆมากก็สลดหดหูแต่มันก็คือ แต่ไม่ขนาดใจวิวๆลมจะใส่หรือว่า ไม่ค่ะไม่ค่ะแต่คงยังไม่เคยเห็นอะไรที่รุนแรงมากถึงขนาดไม่รู้ไม่อยากสรุปเลย ความรุนแรงต่างๆ เยอะในกองถ่ายเครียดไหมครับ หรือแสดงเสร็จแล้วก็ไม่เครียด อ๋อแสดงตอนช่วงแสดงอะเครียด อือฮึ มันจะนิ่งจะเงียบบางทีนะคะเล่นเสร็จเนี่ยทุกคนเหมือนจะเงียบไปสักพักใหญ่ๆเลยอะ เรื่องตลกนะ เงียบกันไปหมดเลยอะตอนถ่ายเนี่ย อ่า เรื่องตลกเนี่ยนะคะตอนแรกเหมือนไม่คิดว่ามันจะตลกอย่างนี้ด้วยเวลาดูกับคนดู อือฮึ เพราะตัวเองเนี่ยมัวไปอยู่กับตัวแสดงแล้วก็อยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะไม่สนุกเลยเครียดมาก แต่ว่านอกเหนือจากการถ่ายกันแล้วก็เป็นชีวิตปกติ ไม่มีอะไรก็สนุกดี บรรยากาศในการกองถ่ายในกองถ่ายนี้ดีมาก ดีมีแผนกเอนเตอร์เทนด้วยวาดรูปวาดเลิฟอะไร ก็ไม่ถึงกับแผนกเขาเป็นคนคนหนึ่งนะเวลาเขาไม่มีอะไรทำเขาไปวาดรูปใครที่เครียดมาก็ไม่ได้ให้เขาวาดรูปแบบมาบุญครอง อ่าฮะ วาด เห็นบอกมีกิจกรรมอย่างหนึ่งวาดรูปใครเครียดก็ไปนั่งให้เขาวาด อ่า ตั้งชื่อ ตั้งชื่อเรื่องฮะ ฮะ ตั้งชื่อหนัง ตั้งแต่ถ่ายยังไม่มีชื่อหนังเลย ไม่มีครับ แล้วก็ผมก็ แล้วไอ้ตั้งชื่อเรื่องนี่ผมก็ไม่มีพรสวรรค์เอาซะเลย คือมันเป็นงานยากมากนะฮะการที่จะตั้งชื่อหนังให้มันสมดุลระหว่าง สงสัยเวลาหนังเรื่องหนึ่งออกมาฉายนี่นะฮะเขาอาจจะมีชื่ออื่นมาก่อน เรื่องนี้มีหลายชื่อไหมครับ มีเยอะมาก เช่น ชื่อแรกมันคือคนเดินดินฮะอันนั้นเป็นบทที่ผมเขียน คนเดินดิน ฮะ อ่าฮะ แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าใครจะไปดูหนังเรื่องคนเดินดิน ฉันก็เดิน ผมก็เลยก็จริงนะฮะมันก็มีการตอนหลังมันก็เปลี่ยนไปในสคริปต์ที่ออกไปถ่ายกันเนี่ยมันหัวมันชื่อว่าเรื่องของคนอื่นนะฮะ เรื่องของคนอื่น อ่า เขาเราไม่เกี่ยวอะไรงั้นป่ะ อ่ะแล้วดันไปยุ่งเรื่องคนอื่น เรื่องมันก็เลยเกิด อ่าฮะ นะฮะไม่รู้พูดได้ป่ะมีเรื่องหนึ่งที่เรื่องเสือกเลย ได้นะพูดได้ครับ นะฮะ แต่โดนดูดเสียงเปล่าไม่รู้นะ เพราะผมอยากให้เวลาหนังเข้าโรงแล้วเวลาแบบพวกคุณไปซื้อตั๋วดูแล้วคนขายเขาบอกคนนี้ดูเรื่องอะไรพี่แล้วบอกเสือก อ๋อ นี่มุกของคุณส่วนตัว แต่มันเรื่องมันก็เป็นเพราะเจ้า เพราะ ตุ้ม เธ เนี่ อย ไป มัน ยุ่งเรื่องคนอื่น อ่า มีอะไรอีกครับ มีเสือสิงห์กระทิงตุ้ม อันนี้ อั น่าน รัก นี้ไม่ได้หนูไม่ชอบ ไม่ชอบเหรอฮะ อืม อันนี้ผมชอบฮะ มีหลายคนชอบฮะ นี่นางเอกชื่อตุ้มไงเสือถิงกระทิงตุ้ม แล้วก็มีเละตุ้มเป๊ะ เออเอาตุ้มมาเป็นหลัก แล้วก็มีตุ้ม69 แล้วก็มีเยอะฮะเยอะมาก โอ้จริงๆน่าจะเก็บแผ่นนั้นเอาไว้อะ อ่า แผ่นนั้นสนุกมาก เวลาไป อ่าน ถ่าย แล้ว ที่ หัว ไหน เราะ ผมก็ กาก อย่าง เล ถ่ายอยู่ในสตูดิโอผมก็จะแปะกระดาษไว้เลยที่ เต็มเลย ข้าง ชื่อ ฝา หนัง แล้วก็ใครเครียดก็มาระบาย มา ได้ เสนอ ที่ ชื่อเรื่อง มาเสนอชื่อเรื่องก็มาเขียนเอาไว้นะก็มีแบบ200กว่าชื่อ แต่ก็ใช้ไม่ได้หรอกครับ หรือแม้แต่ตุ้มเองก็ยังมีชื่ออื่นมาก่อน มีฮะผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยชื่อเจี๊ยบอะไรเงี้ยแต่พอผมเห็นว่าเป็นหมิวปั๊บ หมิวทำไมหมิวเจี๊ยบไม่ได้ ไม่ค่อยเจี๊ยบอะฮะผมรู้สึกตุ้ม ทำไมเหมือนเป็นตุ้มอ่ะ ผมรู้สึกว่าตุ้มๆฮะคือดูจากมือจากอะไรอย่างเงี้ย มันตุ้ม หมิวยกมือสิ ๆทำอะไรไม่ทราบ มันก็ไม่ได้ มันตุ้มฮะ ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเคยได้ยินพี่เคยบอกว่าเห็นมือที่เหมาะกับการเช็ดเลือด เหรอเวลาเรื่องนี้มีดูมือดูอะไรด้วยเหรอ เวลาคัดเลือกเนี่ยผมไม่ค่อยสนการแสดงนะ แล้วผม เลือก คุณ นั บอก กแส ผม ด เอง งว่าคุณเลือกคุณหมิวเพราะว่าเป็นมืออาชีพนั่นส่วน ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ตอนนี้มันเริ่มเลือกจากมือแล้ว ผมไม่ได้เลือกเพราะเป็นมืออาชีพนะผม ฮะ ผมบอกว่าเรื่องนี้ผมอยากลองทำงานกับมืออาชีพ อ่าฮะ นะฮะ ฮะ แต่ภายในมืออาชีพเหล่านั้นที่ผมคุยด้วยหรือผมอะไรเนี่ย ฮะ ผมกลับไม่ค่อยดู เพราะว่ามืออาชีพเนี่ย ผมจะกลัวการแสดงของพวกนี้มาก เพราะหนังผมในการแสดงจะไม่เหมือนหนังเรื่องอื่น นักแสดงที่เป็นมืออาชีพเนี่ยที่เขาจะมีประสบการณ์มาก อย่าง เขา นี้ ก็เลย จะมีประสบการณ์มาก แล้วประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยเราอย่าคิดว่าดีเสมอไป มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีก็เยอะในการแสดงเขาโดนกำกับมาโดยผู้กำกับร้อยพ่อพันหน้าผู้กำกับเยอะมากที่กำกับคนนี้มาเขาก็จะฝังอะไรมาเยอะก็จะมีพฤติกรรมการแสดงแบบหนึ่งคนที่เล่นละครเวทีจะแสดงแบบหนึ่ง อืม
คนที่เล่นคนที่แสดงละครเวทีมักจะชอบเวลาพูดจะชอบเชิดหน้า ก็ไม่รู้ แล้วเขาไม่รู้ ทุ ตัว กคนนะฮะ แล้วเขาไม่รู้แต่มันต้องการอย่างนั้นนะเพราะว่าคนดูเนี่ย มันต้องเปล่งเสียงไม่ให้ถึงเขาเลย และอย่างละครเวทีเนี่ยมันเป็นภาพฟิกซ์อยู่ภาพเดียวมันไม่มีภาพใกล้ภาพไกลไม่มีการตัดต่อคนนั่งดูละครเวทีระยะจากคนดูถึงคนเล่นก็จะเป็นระยะเดียวกันตลอดทั้งเรื่อง การแสดงจะแบบหนึ่งการแสดงละครก็จะแบบหนึ่งเพราะว่ามันแมสมาก ฉันโกรธร้องไห้ก็ให้ดูแล้ว ยังจะต้องทุบโต๊ะด้วย ยังต้องยีหัวตัวเองด้วย เสร็จยังมีเพื่อนเดินเข้ามาด้วยแล้วเพื่อนเดินเข้ามาด้วยแล้ว คนนี้ก็บอกด้วยว่าโกรธว่ะ ให้รู้ว่าโกรธจังเลยด้วยหลายอย่าง คือ แล้วอย่างมิวนี่จัดอยู่ในประเภทไหนบ้างเนี่ย ผมไม่เคยดูละครที่หมิวเล่น สำหรับเนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่ะ อ๋อผมคิดว่าหมิวเป็นสิ่งหนึ่งที่เลือก เริ่มได้ผลครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เริ่มแตกคอนิดหน่อยแล้วครับ ไม่อยากจะทราบเหมือนกันว่าพี่เขามองเป็นยังไง เอาเลย โอเค ยกเว้นคำพูดว่าดีมาก จริงๆเราไม่เคยคุยกัน ยกเว้นคำพูดว่าดีมาก สิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดจากหมิวแล้วผมคิดว่าอาจจะหนักใจ ก็คือว่าหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยได้พูดนะฮะแล้วการแสดงเนี่ยมันจะออกมาจากการที่เมื่อภาพทั้งหมดประกอบกันเข้าทั้งเรื่อง ไม่ได้พูดด้วย แถมไม่มีเวลานึกแล้วมีเสียงด้วย อ่า นะบางเรื่องเขาก็เป็นนึกแล้วมีเสียง ฮะและอีกอย่างก็คือ ผมก็จะจำกัดจำเกี่ยเขามากว่าพออย่างที่หมิวพูดไปแล้วว่าพอภาพไกลเนี่ยคุณต้องใช้ร่างกายเยอะหน่อยนะฮะเพราะภาพมันไกลจะให้รู้สึกอะไรต้องร่างกายเยอะหน่อย แต่พอภาพเข้าใกล้เนี่ยบางทีเราจะบอกว่าคนที่เศร้าเนี่ยหรืออกหักหรือร้องไห้เนี่ยบางทีไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องพูดว่าเศร้าไม่ต้องพูดว่าอะไรทั้งสิ้นเลย ถ้าเขาแค่นั่งมองแก้วกาแฟ แล้วสัก5 วินาทีมันเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาแค่เนี้ยคือภาพนี้มันจะมีพลังมากกว่า ภาพคนกำลังตีอกชโหยมากมันจะมีความลึกมีมิติมาก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดว่าจะได้แล้วแต่ผมจะพยายามจะเอาให้ออก โดยเฉพาะหนังแบบนี้จะยากมากเรื่องการแสดงตรงที่ว่า คุณมีดารานำที่เป็นหมิวซึ่งมีประสบการณ์มากเลยเนี่ย อยู่คนเดียว ตัวประกอบนี่ นักแสดงท่านอื่นจะหน้าใหม่กว่า คือเขาไม่ใช่นักแสดง หรือไม่ใช่นักแสดง นะ เลยทำอาชีพอย่างอื่นเลย คือคนหนึงก็มีร้านโฟโตฟาสอยู่ปากซอยบริษัทผม อีกคนหนึงก็เป็นผู้ช่วยกล้องอยู่ที่บริษัท อ๋อคุณหากินอย่างนี้นี่นะ คือผมไม่มีตังค์ไปให้ค่าตัวเยอะ นะฮะ ทีนี้การแสดงหนังแบบเนี้ยมันจะโอกาสที่มันจะดูแย่เนี่ยมันมีมากเลย หมายถึงว่ามันจะเกิดการโดด เช่นหมิวเล่นอยู่ไม่แข็งอยู่คนเดียวแล้วคนอื่น แล้วคนอื่นแข็งหรือหมิวก็จะดูแสดงอยู่คนเดียวในขณะที่คนอื่นดูธรรมชาติมากเพราะเป็นคนปกติ มองได้สองด้านเป็นไปได้ทั้งสองด้าน ฮะทำยังไงให้ไม่มีใครดูเป็นดาราเลยในเรื่องเขาเรียกว่า กันหมด มันเป็นองซอมเบิลคือมันเป็นการแสดงแบบ ไทย ไม่รู้ฮะไม่รู้ว่าแปลว่าคือมันเป็นการแสดงแบบเป็นก้อนนะฮะเพราะฉะนั้นผมหมายถึงว่าผมก็ต้องคุยกับหมิวว่า เวลาหมิวเดินไปหยิบแก้วน้ำกินเนี่ย เดินไปหยิบแก้วน้ำกินแล้วกินน้ำแล้วก็กลับมานั่ง คือคุณไม่ต้องไปตีความหาอะไรว่า แล้วตอนกินน้ำเนี่ยเศร้าอยู่หรือเปล่า หรือเครียดหรือเปล่า อ๋อเหรอไม่ต้องอธิบายอะไรเหล่านี้เลยเหรอ แต่มิวถามเยอะไปหน่อย หมิวจะถามแต่ผมจะคอย แล้ว บ อ อย่าง นี้แบบไหนที่ เพราะว่า หมิวชอบบ างที แบบไม่บอกอะไรเลย มิว คุณ ผ เดิ ส น มผสานมากเลย อ่าฮะ อย่างสมมุติว่า อย่างบางทีมิวก็ชอบนักผู้กำกับที่เป็นนักแสดงบางทีเขาจะเข้าใจไง อ ว่า ธิบายว่าคุณ อก ำลัง ธิบายว่ามิวกำลังรู้สึกอะไรอยู่ แต่บางทีมิวเดาไม่ออกมิวถึงต้องถาม แต่บางทีพี่ก็บอกไอ้ตรงนี้ตัดไปเลยไม่ต้องคิด แต่มิวก็เชิมคิดแอบคิดอยู่ในใจของมิวแล้วว่าโดยที่ไม่บอกพี่เขาว่ามิว คุณ คิดอะไร ทำค อยู่ ล้ายๆแคนดิดคาเมล่าอะไรหรือเปล่าแบบว่าคุณ ไม่ใช่ คุณทำงี้ไปเดี๋ยวผมถ่ายไปเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ของผมเป็นสคริปต์มีบล็อกกิ้งมาร์กตามปกติ ไม่แต่นี่ก็ เพราะว่า มิวก็พยายามยอมรับเพราะมันเป็นสไตล์ของพี่เขาไง พยายามที่จะลองดูว่า พยายาม แต่แอบ จริงๆรับไม่ได้ จริงๆอะหมิวไม่แต่จริงๆหมิวมีคิดของตัวเองเพราะหมิวเป็นคนชอบถามมีเหตุผลอยู่กับการทำทุกอย่างอาจจะมากไปหน่อย เพราะว่าก่อนอื่นตัวละครตัวเนี้ยไม่ใช่หมิวอะฮะตัวละครที่เป็นตุ้มผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ตุ้มถามไม่ได้เหรอตุ้ม ถามได้ แต่ตุ้มไม่ควรรู้ชะตากรรมของตัวเอง เพราะคุณไม่รู้ชะตากรรมของคุณ ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของตัวเอง อย่ารู้ไปก่อนถึงจบ เขา เล ไม่ ย ต้องรู้ อ่า การรู้จะทำให้ ไม่ได้หมายถึงว่ารู้นะ แต่หมายถึงว่าตรงนั้นรู้สึกยังไงแค่นั้นเองบางครั้ง เพราะบางที แต่อย่างว่าผมก็ไม่ใช่ภูมิกับที่ดีที่สุด แต่ก็อีกกับบางคนบาง อันนี้เป็นวิธีแบบคุณเป็นเอง ไม่ใช่แต่อีกอะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดในโลก ไม่แต่ไม่ใช่บางทีเนี่ยเวลาเราจะหยิบน้ำเราไม่ได้คิดอะไรบางทีก็จริงไงเราหิวน้ำเราก็อยากจะทานบางทีมันก็อาจจะใช่ ก็ไม่ต้องคิดมากก็หยิบมา ก็หยิ กิ บตรงนั้นบางครั้งมันก็ใช่ นฟังดูเราคุยเรื่องหนังตอนนี้ไปถึง
ไปใคร ตอนนี้คนดูทำหนังเป็นหมดแล้วฮะ ท่านผู้ชมที่ได้เลคเชอร์ไว้นะครับ คุณจะสามารถผลิตหนังแบบเป็นเอกได้ ในระดับหนึ่งนะครับ หนังออกมาฉายเสร็จแล้วได้ดูแล้วเป็นยังไงครับ แวบแรกดูจบเลยคุณหมิวรู้สึกไงครับ รอบแรกที่มิวดูนะคะ ครับ กับทีมงานมิวดูตัวเองมาก หมายถึงว่า ตัวเองมากกว่าส่วนประกอบอื่น อ่าฮะ ๆทั้ง ไม่ หม ได้ ด ดูหนัง ไม่ได้ดูหนัง พยายามดูว่าหมิวเป็นยังไง ว่ามันเป็นยังไงบ้างกับการแสดงกับตรงแค่ส่วนของตัวเอง อ่า ใกล้ตัวมาก ไม่ ครับ ได้ดูรวมๆไปทั้งหมด ตรงนั้นก็ยังตื้อๆอยู่ก็รู้ว่าชอบนะคะชอบ แต่ตื้อๆ ชอบแต่ยังตื้อๆอยู่เพราะมันครั้งแรก แต่ครั้งที่สองที่อยู่โรงดูกับดูจริง ๆ เนี่ยว่าดูไม่ได้ยินเสียงหัวเราะจากทีมมันเลยอ่ะวันที่ไปดูกับหนังคนดูหัวเราะเยอะมากรู้สึกเฮ้ย บอกแล้ว หนังมันดูหัวเราะ แต่ เย ก็ อะจริงๆเพราะทุกคนท่าทางมันเป็นคนที่ดำเนินต้องมันไม่ตลกอยู่แล้วอ่ะ อ่าฮะ แต่พอดูครั้งที่สองมิวก็ขำแต่ว่านอกจากเหนือจากความขำแล้วเนี่ยไม่ได้ดูตัวเองแล้วครั้งที่สองเนี่ยดูหนังเนี่ยมิวชอบบทประพันธ์ เรื่องของ ชอบเรื่องนี้ เรื่องนี้ที่เขียนมากขึ้นกว่าเดิม อ่า เดิมเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยอ่านค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวไงจะเข้าข้างในส่วนตัวของตุ้มคือตัวเองมากกว่า แต่นี่พอมาดูเป็นหนังครั้งที่สองกับคนดูเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนเปิดหนังสือพิมพ์อ่านในช่วงปีนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมือง อา ค ช น ญากรรม อาชญากรรมฆาตกรรม อืม มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้จริง ๆ ในช่วงนี้ ซึ่งหมิวได้เห็นชัดเจนขึ้น แล้วมันก็เหมือนกับเราก็มาดูในรูปแบบของหนังอย่างเงี้ยหมิวว่าหมิวได้อะไรจากตรงนั้นตรงบทของพี่เขา คนอื่นนะฮะได้ยินเสียงสะท้อนคนอื่นไหมที่ได้ดูด้วยกันนะครับ ก็มี คงยังไม่ได้ถามคนอื่นรอบๆไกลๆนะครับเพราะวันนี้เพิ่งฉาย ค่ะชอบตรงที่คือมันมีหลายอย่าง แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆ บอกว่าชอบแค่สนุกเนี่ยมันก็ไม่น่าตื่นเต้นสำหรับหมิวเท่าไหร่ เพราะว่าหมิวไม่ทราบว่าเหตุผลด้วยเพราะอะไร แต่ว่าบางคนบอกว่าเนี่ยชอบบทชอบเรื่องซึ่งไม่ต้องมีพระเอกเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งซึ่งชีวิตเราไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยกันด้วยความรัก รักกัน หรือว่ารักกัน สมหวัง แฮปปี้ หรือ เอ อะไร นดิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมุมมองหนึ่งมันก็หลายคนหลายความคิด ซึ่งออกมาแล้วส่วนมากก็ชอบแต่มันก็มี เป็นเหมือน จุด ที่คิดไหม รา เป็นเหมือน ชบ ตอนแรกที่คุณเป็นเอกมาเล่าให้ฟัง อ๋อ ตอน มันเวลาทำงานอย่างนี้เวลาอ่านบทรู้สึกอย่างหนึ่ง เวลาเล่นรู้สึกอย่างห แต่ นึ่ง มันเป็นบทที่ผมเขียนด้วยนะที่ทำให้มันไม่เคลียร์ เวลาเล่นอย่างแต่ว่าเวลาเขารวมกับการตัดต่อแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งไงคะแต่ว่าไอสิ่งที่หมิวคาดหวังอะมันไม่ได้มากจนเกินไปฉะนั้นเวลาผ่านขั้นตอนแต่ละวันมันมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกดีเพราะเราไม่ได้คาดหวังมาก ตกลงออกมาดี หมิวคิดว่าหมิวชอบ สำหรับเรา ชอบ สำหรับเรา สำหรับหมิวความสุขสำหรับการทำงานตรงนี้หมิวพอใจ อืม แต่ทีนี้กับคนอื่นเนี่ยมันก็หลายความคิดหมิวไม่ทราบ ก็แล้ว ว่าแต่ละคนคิดยังไง อันนี้ช่วยไม่ได้ชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่หมิวก็ไม่โกรธไม่ชอบในตัวหมิวเล่นเรื่องนี้หมิวไม่โกรธเลย มีอะไรไม่ได้ดั่งใจบ้างครับ หลังจากดูทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะทำให้ผมแปลกใจว่าคนที่ได้ดูไปแล้ว คือตอนนี้หนังเนี่ยได้ฉายไปตอนเปิดงานบางกอกฟิล์มเฟสติวัล อ่า แล้วก็มันมีฉายพวกเป็นพรีวิวเนี่ยเสาร์อาทิตย์มาเนี่ยประมาณ4เสาร์อาทิตย์ ครับ ย้ายไปตามลงเรื่องนี้ ก็เท่าที่ดูผมมีเว็บไซต์ด้วยของหนังเรื่องนี้ก็แค่เขียนเข้ามาหรืออะไรเงี้ยก็คือผมตกใจมากที่ว่าคนชอบเยอะมาก แล้วชอบในลักษณะแบบคือชอบแบบไม่ค่อยมีเหตุผลเนี่ยคือชอบแบบรู้สึกชอบอะคือรู้สึกมันสนุกอะไรเงี้ยคือผมก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันหลังจากทำฝันบ้าเนี่ยผมก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองด้วยเหมือนกันว่าพิสูจน์กับตัวเองอะนะไม่ได้พิสูจน์คนอื่นพิสูจน์ตัวเองว่าทำหนังสนุกเป็นมั้ย หรือทำหนังงงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือทำหนังสนุกเป็นหรือเปล่าแล้วผมรู้สึกว่า เรื่องนี้มันสนุก อ่าฮะ แค่หนังเรื่องนี้มันตั้งคำถามกับสังคมมากกว่าว่าสังคมตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไง อือฮึ เราทำอย่างนี้ถูกไหมทำอย่างนี้ผิดไหม อืม หรือแม้กระทั่งความเป็นหนังเองเนี่ย มันก็ตั้งคำถามกับอุตสาหกรรมหนังเหมือนกัน เช่นว่าทำไมต้องมีพระเอก ในเมื่อมันไม่มีนางเอก คุณคิดไปเองหรือเปล่าว่าพอละลิตามาเล่นตุ้มจะต้องเป็นนางเอก อ่า หนังมันก็ตั้งคำถามตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ฮะ หรือเช่น ในหนังเรื่องนี้เนี่ย ตัวละครจะพูดชื่อสินค้ากันเป็นว่าเล่นเลยทั้งๆที่ผมไม่ได้เงินจากพวกนั้นเลย อ่าฮะ แต่จะพูดเอาสุกัดไหมกล่องมาเฮ้ยไวคือจะพูดเนี่ยผมก็ต้องการตั้งคำถามอะไรนี้เหมือนกันว่าหนังปัจจุบันนี้เนี่ย product placement มันเยอะเกินไปไหม
เราเห็นอาโนต่อยผู้ร้ายเปี้ยงกระเด็นไปต้องไปชนตู้เป๊ปซี่ตูมนะฮะเพราะว่าเป๊ปซี่เจมส์บอลนี่ให้ลืมเลยฮะหนังไทยก็ดีนะฮะอะไรก็ตามหนังเรื่องนี้ก็ต้องการจะตั้งคำถามตรงนั้นเหมือนกันคือในความเป็นหนังเองนอกจากมันจะตั้งคำถามสังคมเดี๋ยวเขาบอกว่าอาโนไปชนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกันเขาได้ฮะแต่มีเดินผ่านคือจริงๆผมคือมีมิสทีนที่เป็นสปอนเซอร์ของหนังแต่นั้นไม่ได้อยู่สคริปต์ด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสปอนเซอร์ก็เดินผ่านป้ายซะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยจะพูดชื่อสินค้ากันเป็นว่าเล่นเลยเพราะว่าผมก็รู้สึกมันสนุกดีที่จะแบบว่าที่จะแต่นี่หลายๆคนก็คิดผมประชดอะไรคนยิ่งคนที่รู้จักผมก็จะบอกว่าไอ้นี่มันขี้ประชดอะไรก็ตามเพราะเขาอยู่ในวงการโฆษณาเขาจะรู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ฮะแต่ว่าหรือเขารู้จักผมไม่เขาจะบอกผมคนขี้ประชดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมไม่ได้ประชดผมมันเป็นวิธีการตั้งคำถามของผมมากกว่านะฮะอย่างภาพที่ผมไม่ถ่ายเองภาพนี้เลือกมาเพื่อนให้ฟุตเทจมาก็คือตอนที่ตุ้มนั่งรถเมล์กลับบ้านหลังจากถูกเลิกจ้างนั่งรถเมล์กลับบ้านเนี่ยภาพ2 ข้างทางกรุงเทพเนี่ยก็จะมีเครนที่สร้างรถไฟฟ้าหรือตักอะไรอย่างเงี้ยตักดินอย่างเงี้ยก็จะมีคนนอนที่ตักอยู่ในที่ตักอะไรเงี้ยคือภาพพวกนี้มันเป็นการตั้งคำถามมันเป็นเหมือนกระจกที่ส่องยุคนี้สังคมนี้พฤติกรรมคนอะไรก็ตามความโลภความการป้องกันตัวการตกกระไดพอจนสิ่งนี้มันแต่เราไม่ถามกันตรงๆคิดว่าเป็นความรุนแรงเกินไปไหมครับในหนังถ้าหากเด็กดูก็ถ้าเด็กไทยไม่มีแบ่งนะฮะเมืองไทยไม่มีบอกว่าเรื่องนี้ไว้ให้ผู้ใหญ่ดูนะไว้ให้อายุเท่านี้เด็กอายุ13ต้องดูโดยมีผู้ปกครองคอยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะลูกแต่เด็กอายุ13ก็ควรจะไปดูโดยมีผู้ปกครองนะฮะเรื่องนี้เขาจะได้เล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงฮะใช่แต่การที่ประเทศไทยไม่มีการแบ่งเรตติ้งให้หนังเนี่ยก็ไม่ใช่ความผิดผมใช่ใช่แต่ก็อีกเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่ได้ดูหนังเนี่ยถ้าเด็กอายุ13อ่านหนังสือพิมพ์ได้เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เขาก็คงจะทราบกันมาพอสมควรแล้วแต่นี่มันออกมาเป็นภาพนั่นเองอย่างบางทีหมิวไม่ทราบเหมือนกันว่าหมิวอาจจะเป็นความคิดที่ผิดก็ได้แต่หมิวมีความรู้สึกว่าอย่างสื่อต่างๆเนี่ยที่ห้ามไม่ให้เห็นบางอย่างกับการที่จะให้เด็กเห็นไปเลยเห็นแล้วครูผู้ปกครองอธิบายอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่อธิบายให้เขามีวิญญาณคิดของเขาเองดีกว่าหรือเปล่าที่จะห้ามไม่ให้เห็นเลยแล้วเดี๋ยวสักวันเกิดไปเห็นหรือเด็กอาจจะเดินทางไปต่างประเทศหรือสมมติเป็นเด็กไทยที่อยู่ในต่างประเทศแล้วตรงนั้นเขายังไงมันตอบได้เลยครับหมิวว่าดีกว่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าตอนเห็นนั้นมีผู้ปกครองอยู่ได้อธิบายจริงหรือเปล่าก็ใช่ไงแต่ว่าเราไม่ต้องเอาจุดตรงนั้นมาขยายใจหมิวคิดนะคะน่าจะขยายตรงที่เหตุผลและวิจารณญาณของแต่ละคนให้ฝึกใช้สมองมากกว่าที่จะให้ปิดไม่ให้เห็นไม่ทราบอันที่อาจจะคิดผิดอันนี้คือไอคิดเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นครับอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ชัดเจนครับถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามชมรายการตอนนี้นะครับจะดูหนังได้ไม่รู้สิผมว่าลึกซึ้งกว่าตลกลึกซึ้งกว่าสนุกลึกซึ้งกว่าความเพลิดเพลินความบันเทิงนะครับเพราะว่ามันคงมีหลายอย่างมากกว่านั้นที่สอดแทรกอยู่คิดว่าจะตู้เหมือนอันธพาลคลองเมืองเหมือนแม่นาคไหมครับไม่นี่สั่นหน้ากันพร้อมกันเลยคงไม่จะเหมือนเดิมไหมประเภทชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่ฮะเรื่องนี้ความชอบนี่มันค่อนข้างพิสูจน์แล้วจากคนที่ได้ดูคนก็ได้ดูแล้วไม่ได้น้อยนะฮะไม่คือที่ไม่ชอบนี่น้อยมากเพราะว่าเรื่องมันสนุกฮะคือการติดตามก็ง่ายอะไรเงี้ยเรื่องมันแล้วมันงงเท่าฝันบ้าฮะผมฟลุกนะฮะเรื่องนี้มันลงตัวมากนะมันฟลุกจริงพูดเองว่าผมฟลุกเลยนะมันเป็นความฟลุกฮะคือผมไม่สามารถบอกได้ว่านี่เป็นฝีมือโอเคมันเป็นไปไม่ได้โอเคต้องไปดูกันว่าจะฟลุกหรือไม่ยังไงนะครับเรื่องต่อไปคงยังไม่ได้คิดมั้ยคิดแล้วเหรอแต่ยังทำไม่ได้หรอกครับเร็วๆนี้ผมต้องทำโฆษณาก่อนเพราะว่าผมอยู่เป็นพนักงานบริษัทมิวแล้วครับมีเรื่องต่อไปหรือยังครับยังค่ะมีอะไรจะทำนอกจากอินทีเรียหนังสือยังค่ะยังไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แค่นี้ก็จัดให้เต็ม7 วันแล้วนะครับขอบคุณครับวันนี้เอาเรื่องราวของหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งมาฝากกันนะครับอยากจะบอกผู้ชมว่าที่เราคุยกันนั้นเป็นความคิดของคุณเป็นเอกวิธีแบบคุณเป็นเอกความคิดของคุณมิวนี่ไม่ใช่บอกว่าแบบที่ดีที่สุดหรือแบบที่ควรเป็นเยี่ยงอย่างหรือแบบที่ไม่ดีก็แล้วแต่ท่านจะดูแล้วแต่ท่านจะคิดก็แล้วกันนะครับขอบคุณคุณเป็นเอกครับขอบคุณน้องมิวครับขอบคุณครับ